มื่อมีสัญญาณนะผมก็ทำการ pending order เอาไว้ก่อนนะครับก็ตรงบริเวณจุดแนวเส้นกริดตรงนี้เลยนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้นะครับซึ่งหลังจากที่กราฟขึ้นมาแต่รับออเดอร์ได้แล้วนะก็มีการย่อตัวลงมาลักษณะแบบนี้เลยนะสำหรับผลลัพธ์ก็บวก329เหรียญหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1700 กว่าบาทสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Trader Trick อยู่ผม @M นะฮะสำหรับในวันนี้เทคนิคหลักๆที่ผมใช้เทรดก็คือ Pattern FVG MACD ที่ผมได้แชร์ไปก่อนหน้านี้แต่จะเพิ่มที่การดูโครงสร้างกราฟและ FVG ให้แม่นยำขึ้นกว่าเดิมแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกแพลตฟอร์มที่ผมใช้วันนี้นับก็จะเป็นของ Olimtrade นะครับก็สามารถดูได้ที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าที่คอมเมนต์ปักหมุดเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะครับก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ก็กดเข้าร่วมตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยก็สามารถสร้างบัญชีเทรดได้แล้วนั่นเองโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะมีบัญชีเทรดแล้วนะเมื่อล็อกอินมาครั้งแรกนะครับก็จะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนของแอป Olimtrade นะสามารถโหลดผ่าน App Store แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เหมือนกันเลยโดยก่อนอื่นนะเรามาทำความเข้าใจ Fair Value Gap หรือว่า FVG กันก่อนนะซึ่งผมก็จะให้เป็นพระเอกหรือว่าไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้เลยซึ่ง FVG นะครับเอาสั้นๆเลยนะก็คือช่องว่างของราคาในแท่งเทียนหรือว่าสภาวะ imbalance ความไม่สมดุลของแรงซื้อแล้วก็แรงขายในขณะนั้นโดยจะประกอบไปด้วย3แท่งเทียนก็คือแท่งที่1แท่งที่2และแท่งที่3ซึ่งแท่งที่2จะต้องมีเนื้อเทียนที่ไม่ติดไส้แท่งที่1และแท่งที่3แบบนี้ก็จะเรียกว่า FVG ที่สมบูรณ์โดย FVG นะครับจะมีสีเดียวกันหรือว่าแท่งที่1และแท่งที่3จะเป็นคนละสีก็ได้หมดนะขอแค่แท่ง2มีช่องว่างของราคาก็พอนะครับทีนี้ก็ให้เพื่อนๆดูรูปนี้ประกอบก็คือแพทเทิร์นที่ใช้ในการเทรดในคลิปวิดีโอนี้นะฮะโดยรูปทางซ้ายมือนะครับก็จะเทรดในช่วง FVG up trend หรือว่าช่วงขาขึ้นนั่นเองรูปด้านขวามือนะครับก็จะใช้เทรดช่วง FVG down trend หรือช่วงที่กราฟเป็นเทรนขาลงนั่นเองก็ให้เพื่อนๆจำแพทเทิร์นนี้เอาไว้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากดูแนวทางนี้เต็มๆอย่างละเอียดทีละสเต็ปก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ของผมได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะให้อธิบายใหม่ในคลิปนี้นะมันก็จะยาวไปนั่นเองเดี๋ยวผมก็จะให้ไปดูออเดอร์จริงๆในการเทรดกันเลยโอเคเรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดกันเปิดกราฟมาออเดอร์แรกนี้ผมก็เห็นในส่วนของ FVG แล้วนะผมก็จะทำการตั้งในส่วนของการ pending order เอาไว้ก่อนนะครับก็คือตรงบริเวณ 104.700 นะครับก็ตั้งไว้เป็นการเทรดขาลงนะครับสำหรับจังหวะแรกนี้ก็ตั้งตามการแจ้งเตือนสัญญาณที่ก่อให้เกิด FVG เลยนะครับเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะผมก็ตั้งเอาไว้นะฮะก็ณเวลานี้นะครับเกิดหลายคู่เลยนะครับแต่ที่ผมไปดูกราฟหน้างานจริงๆมานะครับก็คัดมาได้คู่หนึ่งนะครับก็คือคู่ปัจจุบันที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้ซึ่งดูจากทรงกราฟแล้วนะครับก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะถึงจะสามารถขึ้นมาแตะออเดอร์ตรงจุดนี้ได้นะครับก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับถ้าเกิดว่ามีสัญญาณนะผมก็จะทำการ pending order ในคู่อื่นๆนะ A few minutes later โอเคตอนนี้นะครับระยะเวลานะก็ผ่านมาประมาณ10กว่านาทีแล้วนะครับก็มีการเกิดสัญญาณใหม่นะก็คือในส่วนของคู่ทองคำนะครับหรือว่า GOLD นะเมื่อมีสัญญาณนะผมก็ทำการ pending order เอาไว้ก่อนนะครับก็ตรงบริเวณจุดแนวเส้นกริดตรงนี้เลยนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้นะครับซึ่งผมให้ดูเนาะว่าเทรดตามสัญญาณจริงๆนะครับก็ตรวจพบสัญญาณ FVG down นะครับหรือว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงขาลงอยู่ก็คือสัญญาณเซลล์นะครับสินทรัพย์นับก็คือคู่ทองคำนะกรอบระยะเวลา5นาทีนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของกลุ่ม alert ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะก็ใช้จริงเทรดจริงนะฮะแต่ตอนนี้คู่แรกของเรานะครับก็มีการขึ้นมาแตะในส่วนของออเดอร์ที่เราได้ pending เอาไว้ก่อนหน้านี้ก็คือคู่ CAD JPY ที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้นะครับซึ่งเหตุผลที่ผม pending จังหวะนี้นะผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คืออย่างแรกสุดเลยนะเพื่อนๆต้องหาในส่วนของ FVG ให้เจอก่อน FVG จังหวะนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของแท่งแดงตรงนี้เลยนะที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ดูในส่วนของกรอบ FVG ดีๆนะจะมีในส่วนของแนวเส้นกริดนะครับก็คือแนว 104.700 แล้วก็ที่สำคัญที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับก็คือการดูโครงสร้างของกราฟนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยโครงสร้างของกราฟเนี่ยเพื่อนๆลองดูย้อนหลังนะครับกราฟนะก็สามารถมีการบอสลงมาได้นะก็คือสามารถชนะแท่งแดงสลับแท่งเขียว
ก่อนหน้านี้ได้นะครับอันนี้สำคัญนะฟังดีๆนะครับกราฟสามารถลงมาชนะแท่งแดงและแท่งเขียวก่อนหน้านี้ได้นะครับผมจึงมองว่ากราฟช่วงนี้อาจจะมีการปรับตัวลงได้แล้วจริงๆนะครับแล้วทีนี้เพื่อนๆสังเกตดูในส่วนของ MA histogram นะครับช่วงนี้ MA histogram นะก็อยู่ในช่วงด้านล่างเลข0นะแล้วก็แท่งที่ก่อให้เกิด AVG ตรงนี้นะครับหรือว่าเป็นแท่งที่ผมจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะแล้วก็ตรงกับ histogram ที่อยู่ด้านล่างเลข0ด้วยนะครับดังนั้นผมจึงมองว่า AVG จังหวะนี้นะครับมีโอกาสหรือว่ามีแนวโน้มที่อาจจะเป็นขาลงได้อยู่นะหรือว่าอาจจะมีโอกาสลงได้อยู่นะผมจึงตัดสินใจในการ pending order จังหวะนี้นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในช่วงแรกนะครับก็ตอนนี้นะถือว่าได้เปรียบมากๆนะสำหรับในส่วนของจุดเข้าจุดนี้เพราะว่ากราฟนะครับได้มีการทิ้งไส้ลงมาลักษณะแบบนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าอาจจะชนะได้นะก็ยังไงจังหวะนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่วิ3 2 1โอเคนะฮะก็ถือว่าสวยงามนะครับบวกมา$80คู่ทองของเรานะก็มีการขึ้นมารับออเดอร์ได้แล้วนั่นเองนะครับก็ผมก็ตั้ง pending ขาลงเหมือนกันนะครับตรงบริเวณ FVG เลยซึ่งในจังหวะนี้นับก็คล้ายๆกับออเดอร์ก่อนหน้านี้นะครับก็มองว่าเป็นขาลงเหมือนกันแล้วก็แท่งที่เกิด FVG ตรงนี้นะครับก็มีการทำ BOS นะหรือว่าบอสลงมาได้ด้วยแล้วทีนี้ในส่วนของ MACD histogram นะครับก็อยู่ด้านล่างแล้วก็ตรงกับแท่งที่ก่อให้เกิด FVG แท่งนี้ด้วยนะครับดังนั้นองค์ประกอบทุกอย่างนะครับก็เข้ากับเทคนิคการเทรดขาลงของเราเลยนะฮะผมก็เลยได้ทำการ pending order เอาไว้แล้วก็กำหนดระยะเวลาในการเทรดนะครับให้จบภายใน3นาทีนั่นเองซึ่งหลังจากที่กราฟขึ้นมาแต่รับออเดอร์ได้แล้วนะก็มีการย่อตัวลงมาลักษณะแบบนี้เลยนะตอนนี้นับถือว่าได้เปรียบมากๆนะครับก็เหลือไม่กี่วิแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนับว่าจะสามารถชนะได้หรือไม่นะครับก็ยังไง3 2 1โอเคนะฮะก็สามารถชนะได้เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของออเดอร์นี้เรามาดูจังหวะเทรดขึ้นกันบ้างนะครับสำหรับจังหวะนี้นะเปิดกราฟมานะครับผมก็ทำการกดเทรดขึ้นไปก่อนนะครับก็คือ$100จุดที่ผมกดขึ้นนี้เนี่ยผมเห็นว่ากราฟลงมาแล้วก็ดีดขึ้นนะฮะก็เลยทำการกดตามน้ำขึ้นไปก่อนนะครับกลัวว่าอาจจะมาไม่ถึงแนวเส้นกริดนะแต่ผมก็ยังตั้งในส่วนของ pending order เผื่อไว้ตรงบริเวณแนวเส้นกริดตรงนี้นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้นะครับซึ่งในส่วนของจุดนี้เนี่ยก็ตรงกับเงื่อนไขหรือว่าแนวทางในการเทรดขาขึ้นทั้งหมดของเราเลยก็คืออย่างแรกต้องมองหาในส่วนของ FVG ให้เจอก่อนนะก็จังหวะนี้จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงกับแท่งแข็งแรงของเราด้วยที่สามารถขึ้นไปบอสนับหรือว่าสามารถชนะในส่วนของแท่งแดงสลับเขียวก่อนหน้านี้ได้ก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆสำหรับในส่วนของจังหวะนี้นะครับแล้วสังเกตดูในส่วนของ MA histogram นะครับจังหวะนี้นะก็อยู่ด้านบนเลข0แบบนี้แล้วก็ histogram นะครับก็มีการตรงกับแท่งที่ก่อให้เกิด FVG ด้วยนะครับดังนั้นผมก็มองว่าจังหวะนี้อาจจะมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับหรือว่าแรงซื้อช่วงนี้อาจจะมีเยอะกว่าแรงขายนะผมก็เลยทำการ pending order นะเอาไว้ตรงบริเวณกรอบ FVG ตรงกับแนวเส้นกริดแบบนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะแต่ในจังหวะนี้นะครับผมก็ได้ทำการกดเทรดขึ้นก่อนที่จะถึงแนวเส้นกริดนะเพราะว่ากราฟก็มีการลงมาแล้วก็มีการดีดขึ้นนะหรือว่ามีลักษณะการทำรีจิกบริเวณกรอบ FVG ตรงนี้นะผมมองว่าอาจจะมาไม่ถึงในส่วนของ FVG ตรงนี้นะผมก็กดเทรดขึ้นเผื่อเอาไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มีโอกาสเฝ้ากราฟนะครับหรือว่าอยู่หน้าจอตอนที่กราฟลงมาแต่ FVG แล้วแต่มาไม่ถึงเส้นกริดนะเพื่อนๆก็สามารถ follow ตามขึ้นไปก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับกราฟอาจจะลงมาไม่ถึงในส่วนของแนวเส้นกริดแต่ลงมาแค่เทสในส่วนของกรอบ FVG แล้วก็ขึ้นไปต่อผมเจอบ่อยมากๆถ้ามีโอกาสได้เฝ้าจอนะครับก็ลองแบ่งไม้เข้าดูก็ได้นะครับให้กดในส่วนของบริเวณกรอบ FVG ก่อนก็ได้1ไม้แล้วก็ในส่วนของแนวเส้นกริดอีก1ไม้นะฮะอย่างที่ผมได้ pending order ในส่วนของจุดนี้เอาไว้นะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีโอกาสลงมาแล้วแหละนะฮะจังหวะนี้ผมก็เลยทำการกด cancel ยกเลิกไปก่อนเพราะว่าตอนนี้นะครับก็เหลือประมาณ6วิสุดท้ายนะฮะ4 3 2 1โอเคนะฮะก็บอกมาประมาณ80เหรียญนะสำหรับในส่วนของการเทรดข
ขาขึ้นนั่นเองจังหวะนี้นับก็มีการแจ้งเตือนว่ามีในส่วนของ FVG up 10นะครับหรือว่า FVG ขาขึ้นอยู่นะผมก็เปิดเข้ามาดูนะครับก็คืออยู่ในคู่ CAD JPY ก็ดูลักษณะของกราฟนะครับก็มี FVG อยู่ตรงนี้พอดีนะแล้วก็ทีนี้กราฟก็ลงมาเทสในส่วนของแนวเส้นกริดตรงนี้ด้วยนะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นทันที$100แล้วก็กำหนดระยะเวลาเทรดนะครับไว้ที่3นาทีซึ่งเหตุผลหลักๆที่ผมกดเทรดขึ้นจังหวะนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับด้านซ้ายมือนะกราฟปัจจุบันตรงนี้นะครับสามารถขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้นะครับหรือว่าแท่งที่ก่อให้เกิด FVG ล่าสุดตรงนี้มีการ break of structure นะครับหรือว่าบอสชนะแท่งเขียวแดงก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะด้านซ้ายมือนะครับผมก็เลยยึดแท่งเขียวที่มีใน2กรอบ FVG ตรงนี้เป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะในส่วนของแท่งนี้หลังจากที่บอสขึ้นไปได้แล้วนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ MACD histogram ประกอบนะครับช่วงนี้นะฮะในส่วนของ histogram นะก็อยู่ด้านบนเลข0ลักษณะแบบนี้แล้วก็มีการตรงกับแท่งที่ก่อให้เกิด FVG ตรงนี้ด้วยนะครับหรือว่าแท่งที่ผมให้ความสำคัญแท่งเขียวแท่งนี้ซึ่งก็แปลว่าแนวโน้มช่วงนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของแรงซื้อเยอะกว่าแรงขายอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นผมก็มองหาในส่วนของแนวเส้นกริดนะฮะแล้วก็ช่วงที่เปิดกราฟเข้ามานะครับแท่งแดงแท่งนี้นะครับก็มีการลงมาเทสในส่วนของแนวเส้นกริดตรงนี้พอดีนะผมก็เลยทำการกดเทรดขึ้นนะครับก็เลยทำให้ได้จุดนี้นะบริเวณแนวเส้นกริดในกรอบ FVG ลักษณะนี้อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นซึ่งก็ถือว่าได้จุดที่ตรงตามเงื่อนไขของเรานะหรือว่าเงื่อนไขในการเทรดซื้อขึ้นนะครับโดยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะจุดนี้นะครับหรือว่าช่วงนี้นับได้มีการเกิด FVG 2 กรอบนะก็คือกรอบด้านล่าง1กรอบแล้วก็กรอบปัจจุบันที่ผมใช้เทรดนี้อยู่นะครับเหตุผลที่ผมไม่ใช้กรอบด้านล่างเทรดทั้งที่ก็เข้ากับเงื่อนไขแล้วก็มีแนวเส้นกริดอยู่ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้นะครับกราฟไม่สามารถลงมาถึงได้นะครับแล้วก็มีการเกิดแท่งใหม่ก็คือแท่งเขียวแท่งนี้แล้วก็มีในส่วนของ FVG อันใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มาดูซ้ายมือนะสามารถชนะแท่งสลับสีนะครับหรือว่าเขียวแดงก่อนหน้านี้ได้นะครับผมก็เลยยึดแท่งปัจจุบันแท่งที่ก่อให้เกิด FVG ล่าสุดนี้ในการเทรดนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอกรณีแบบนี้ไม่รู้จะเทรดยังไงนะครับให้ยึดแท่งปัจจุบันเป็นหลักที่เข้ากับแนวทางการเทรดของเรานะครับก็เหมือนกับออเดอร์นี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสุดท้ายนะครับก็สามารถชนะมาได้นะครับบวกมาอีกประมาณ80 เหรียญก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ส่วนตัวผมจะแนะนำให้รอเงื่อนไขสำคัญต่างๆให้ครบก่อนเช่นต้องรอให้เกิด FVG ที่มีแนวเส้นกริดโครงสร้างกราฟต้องมีการบอสแล้วก็ MACD histogram นะต้องมีการไปในทิศทางเดียวกันถึงจะค่อยวางออเดอร์เทรดนะครับและที่สำคัญมากที่สุดก็คือการนำไปแบ็กเทสก่อนการเทรดเสมอๆทุกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเริ่มต้นแล้วยังหา FVG ยังไม่เป็นยังไม่คล่องแล้วอยากเทรดเหมือนที่ผมเทรดในคลิปวันนี้ก็สามารถทักมาขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ Line Official ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้นะครับโอเคสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับถ้าดูมาถึงตอนนี้นะแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้แล้วนะครับซึ่งในส่วนของ Olimtrade นะครับก็จะมีบัญชีทดลองหรือว่าบัญชีเดโมให้ได้ลองเทรดนะก็คือ $10,000 แบบฟรีๆเลยก็สามารถใช้ตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงก็ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตรงไหนหรือว่ามีคำถามที่ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับก็สามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านแล้วก็จะตอบให้นั่นเองแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ